สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะตั๊กก็จะมาแชร์นะคะความเห็นเนาะว่าในปี 2021 เนี่ยมีนิยายวายเรื่องไหนบ้างนะคะที่เป็นแบบที่สุดของในแต่ละหมวดหมู่นะคะที่ตั๊กได้มีโอกาสอ่านในปี 2021 นะคะนอกจากนั้นนะคะก็คือว่าตั๊กมีกิจกรรมสนุกๆให้เข้าร่วมนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้นิยายไปอ่านฟรีนะคะโดยนิยายเรื่องที่จะมาแจกวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เคยทำรีวิวไว้แล้วนะคะใครสนใจนะคะก็ติดตามได้ในท้ายคลิปวิดีโอเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มกันเลยประเภทที่1นะคะก็คือประเภท period ไทยนะคะในปีนี้นะคะตั๊กอ่านนิยายแนว period หลายเรื่องเหมือนกันนะคะแต่เรื่องที่ตั๊กแบบคิดว่าดีที่สุดนะคะก็คือเรื่องคิดไม่ถึงคะนึงไม่หาของนางสาวพระอบนะคะต้องบอกว่าคือเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่แบบประทับใจมากๆนะคะโดยเฉพาะภาษาที่นักเขียนใช้ในการเขียนนิยายเรื่องนี้นะคะคือแบบมันดีมากนะคะคือมีการเขียนแบบกลอนอะไรอย่างเงี้ยให้อ่านนะแล้วแบบคืออ่านแล้วมันแบบตาตรึงมากนะคะในแคตตากรี period ไทยนะคะก็คือต้องแบบเรื่องนี้เลยนะคะคิดไม่ถึงคะนึงไม่หาของนางสาวพระอบแคตตากรีที่2นะคะคือขอเรียกว่าเป็นแนวแบบครบรสนะคะแล้วเนื้อหาต้องแบบเข้มข้นด้วยในแคตตากรีนี้นะคะคือตั๊กอะชอบเรื่องสีหราชโปรดอย่าทำให้มันยากนะคะของนักเขียนเจ้านิ้วดำแบบชอบแบบที่สุดนะคะคือส่วนตัวเนี่ยอ่านงานเขียนของคุณนิ้วดำนะคะแบบคือเรียกว่าเกือบทุกเรื่องนะคะเรื่องนี้ชอบเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อหาคือแบบคือเข้มข้นแต่ก็ไม่แบบซีเรียสจนเกินไปนะคะส่วนตัวคิดว่าคุณนิ้วดำทำแนวนี้นะคะคือได้แบบดีที่สุดแล้วเรื่องนี้นะคะพออ่านไปในแต่ละบทนะก็คือมันสะท้อนชื่อเรื่องอะว่าแบบสีหราชนะคะซึ่งเป็นแบบพระเอกคืออย่าทำอะไรให้มันยากได้หรือเปล่าอะไรนะคะถ้าใครยังไม่เคยอ่านนะคะก็คือแนะนำนะคะให้ไปอ่านเรื่องนี้กลุ่มที่3นะคะที่จะขอรีวิวก็คือกลุ่มโรแมนติกแฟนตาซีนะคะในกลุ่มนี้นะคะคือต้องเรื่องนี้เลยนะคะแบบ Two Worlds นะคะโลก2 ใบใจดวงเดียวคือเป็นโรแมนติกแฟนตาซีที่ดีที่สุดของปีนะคะคือขอบอกว่าเรื่องนี้คือแบบมันยูนิคมากนะคะคือใครที่ยังไม่ได้ตามอ่านนะคือแบบแนะนำจริงๆนะคะส่วนตัวนะคะเรื่องนี้คือเป็นหนึ่งในเรื่องที่อยากจะให้ทำเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์มากที่สุดเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปตามอ่านเรื่องนี้นะคะก็คือต้องขอบอกว่าถ้าใครเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะคือต้องเตรียมทิชชู่ไว้หลายๆแผ่นนะเพราะว่าเรื่องนี้จะเรียกน้ำตาแบบมากๆนะคะหมวดหมู่ถัดมาที่จะขอถึงนะคะก็เป็นหมวดหมู่ที่แบบ NC ก็คือแบบเด็ดนะคะแล้วก็เนื้อหาคือแบบเข้มข้นด้วยนะคะคือในหมวดหมู่นี้นะคะขอพูดถึง2เรื่องนะเพราะแบบไม่รู้จะแบบเลือกเรื่องไหนดีแต่ทั้ง2เรื่องก็คือแบบมันมีจุดที่คล้ายๆกันอยู่นะคะคือเรื่องที่1ก็คือเรื่องเด็กพี่เปอร์เบอร์1นะคะของนักเขียน Little Sky of Me เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กของนางสาวพระอบนะคะคือทั้ง2เรื่องนะคะ NC ก็คือเขียนแบบแซ่บมากนะคะแล้วเนื้อหาก็คือแบบคือน่าติดตามอะคือแบบวางไม่ลงนะคะต้องแบบอ่านจนจบโดยทั้ง2เรื่องนี้นะคะมีจุดที่แบบคือคล้ายๆกันนะคะจะเป็นแนวแบบขึ้นอย่างหงลงอย่างหมานะคะแต่ว่าเรื่องที่1เนี่ยจะเป็นแบบนายเอกเนี่ยลงอย่างหมานะคะในขณะที่เรื่องที่2นะคะจะเป็นแบบพระเอกนะคะลงอย่างหมาถ้าใครชอบแนว NC เด็ดๆแล้วยังไม่ได้อ่าน2เรื่องนี้นะคะก็คือต้องไปอ่านแคตตากรีถัดมานะคะก็คือแคตตากรีสายแบบสายดาร์กนะคะสายแบบ SM นะคะเรื่องที่อยากจะแนะนำนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่เก่าแล้วนะคะแต่ว่าคือตาก็รู้สึกว่าชอบอะก็คือเรื่อง Emotions นะคะของนักเขียนณัฐกรคือณัฐกรเขียนได้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนตาซีฟีลกู๊ดหรืออะไรก็ตามนะคะแต่ส่วนตัวนะคะคือชอบณัฐกรตอนเขียนสาย SM ที่สุดนะคะเพราะไม่รู้อะรู้สึกว่าเขาเขียนสนุกนะคะนอกจากนี้นะคะในปีนี้คือณัฐกรก็ออกแนวแบบดาร์กมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่เป็นเรื่องสั้นนะคะชื่อเรื่องว่าลิลิตนะคะคือเรื่องนี้ตั๊กไม่ได้ทำแบบวิดีโอนะคะเห็นมันเป็นเรื่องสั้นแต่ก็ต้องขอบอกว่า
คือใครชอบสายแบบ SM สายแบบแนวแบบดาร์กเรื่องนี้นะคะลิลิตสำหรับปีนี้สำหรับแคตตากรีสุดท้ายนะคะก็คือแคตตากรีสาย Feel Good นะคะคือเป็นแคตตากรีที่แบบยากมากนะคะว่าแบบเรื่องไหนคือเรื่องที่ดีที่สุดของปีนะคะเพราะว่าคือปีนี้ได้อ่านแนว Feel Good เยอะมากนะคะแล้วทุกเรื่องก็คือแบบนักเขียนแต่ละคนก็คือทำได้ดีมากนะคะดังนั้นนะคะในแคตตากรีนี้นะคะตั๊กจะขอเสนอเป็นชื่อนักเขียนแทนนะคะโดยนักเขียนที่ตั๊กคิดว่าเขียนแนว Feel Good นะคะดีที่สุดของปีนี้นะคะก็คือนักเขียน Little Bear 96 นะคะคือปีนี้ได้มีโอกาสอ่านงานของนักเขียนคนนี้แบบหลายเรื่องมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบอุบายกินาราพบเธอ Melted Honey คือแต่ละเรื่องก็คือแบบสนุกทั้งนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะ Melted Honey นะคะคือแบบส่วนตัวคือแบบชอบแบบมากๆนะคะคือใครยังไม่ได้ไปตามอ่านนะคะก็คือแบบแนะนำเลยสุดท้ายนะคะขอเป็นแบบ Special Mention แล้วกันนะคะคือชอบเรื่องนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะไปจัดอยู่ในแคตตากรีไหนดีนะคะเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า Virginal Affair นะคะเล่ห์กลพรหมจรรย์นะคะของนักเขียนโบปอยเป้เรื่องนี้นะคะคือมันเป็นแบบแนวแบบน้ำเน่านะคะแต่ว่านักเขียนยังไงก็ไม่รู้ค่ะมันแบบไม่เน่าอ่ะมันน่าติดตามนะคะคือนายเอกก็จะเป็นแนวอารมณ์แบบโกะนะคะพระเอกก็จะเป็นแบบคือปากแข็งนะคะเรื่องนี้ตอนออนแอร์ต้องบอกว่าแบบติดมากนะคะใครยังไม่เคยไปตามอ่านนะคะก็คือแนะนำช่วงกิจกรรมแจกนิยายนะคะวันนี้นะคะตั๊กก็จะมาแจกนิยายวายเรื่องป่าเขตรักนะคะของนักเขียนอสูรเกล็ดนินนะคะเรื่องนี้นะคะตั๊กทำรีวิวคลิปวิดีโอไว้แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ไปลองตามอ่านหรือว่าฟังรีวิวนะคะก็คือลิงก์จะอยู่ใน description box ข้างล่างนะคะคือเรื่องนี้จะเป็นแนวแบบหวานนะคะเป็นแบบโรแมนติกนะคะเป็นความรักระหว่างเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะคะกับสัตวแพทย์หนุ่มเนาะใครนะคะสนใจนะคะอยากเข้าร่วมกิจกรรมชิงรางวัลนะคะนิยายวายเรื่องนี้นะคะก็กติกานะคะมีอยู่ว่าให้เพื่อนๆนะคะแชร์นิยายวายนะคะที่คิดว่าเป็นที่สุดนะคะของปี 2021 สำหรับทุกคนนะคะคือจะแชร์1เรื่องหรือจะแชร์หลายเรื่องก็ได้หรือว่าจะแชร์เป็นหมวดหมู่นะคะว่าแบบอุ๊ยสายฟีลกู๊ดเราชอบเรื่องนี้มากที่สุดสายแบบดราม่าเราชอบเรื่องนี้มากที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นนิยายวายที่ตั๊กรีวิวนะจะเป็นนิยายวายเรื่องอะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆอ่านในปี 2021 แล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะโดยตั๊กนะคะก็คือจะทำการสุ่มนะคะผู้โชคดีนะคะจากคอมเมนต์ข้างล่างนะคะมาแล้วก็จะติดต่อไปนะคะในคอมเมนต์ใน YouTube เนาะแล้วก็จะจัดส่งนิยายเรื่องนี้ไปให้นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็คือขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ปีนี้นะคะทุกคนมีแต่ความสุขกายแล้วก็สุขใจนะคะคิดสิ่งใดนะคะขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็นะคะขอขอบคุณทุกคนนะคะมากๆนะคะที่ติดตามช่อง YouTube นี้นะคะคือต้องบอกว่าเป็นแค่ฮอบบี้ของตั๊กนะคะคืออาจจะมีทำแบบคลิปช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะยังไงนะคะในปี 2022 นะคะตั๊กก็จะพยายามปรับปรุงคลิปวิดีโอนะคะให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะถ้ามีเวลามากขึ้นนะคะก็จะทำคลิปวิดีโอให้มากขึ้นเช่นกันนะคะแต่ถ้าไม่มีเวลานะคะต้องขออภัยด้วยยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย